เนี่ยลูกคนรับใช้เขาจะมาเป็นน้องอีกคนหนึ่งนะเล่นกับเขาดีๆด้วยค่ะหนูจะไม่ทำลูกคนรับใช้จริงๆฉันก็ไม่อยากเล่นกับเธอหรอกเกลียดมากทำไมเธอพูดแบบนั้นอ่ะมันไม่น่ารักเลยนะเธอทำตัวแบบเนี้ยคิดว่ามีคนจะรักเธอเหรอน่ารักหรือไม่น่ารักฉันก็เป็นหลานรักของคุณตาไปนะเกลียดที่หน้าคนจนทำไมพี่โมไม่จากกันมันล่ะนั่นสิเดี๋ยวพี่ก็จะหาวิธีจากกันมันไปเล่นในบ้านกันที่เนี่ยยุงเยอะพี่บ้านมันใหญ่มิวนี่จริงด้วยเดี๋ยวไปไหนก็ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่จะจัดการมันค่ะพี่สุดสวยนี่ยายมิวคืนนี้ไปนอนกับฉันด้วยกลัวผีก่อนไม่กลัวหรอทำไมต้องโอ๊ยก็ได้ว่ะเลยไปอย่ามัวเสียเวลาวันนี้จะนอนโซฟาที่ดีกว่านี้บ้างไหมนอกจากบนเตียงเธอจะนอนบนเตียงกับฉันเนี่ยนะไม่อะไม่วันหรอกหยิบครีมให้ฉันมาหน่อยสิฉันไม่ใช่คนรับใช้เธอนะไม่สนหยิบครีมมาให้ฉันก็บอกว่าไม่ไงไม่รู้เรื่องหรอครีมมาให้ฉันอยู่นี่อย่าทำให้ฉันโมโหไม่งั้นฉันจะฟ้องคุณตาแน่ฟ้องไปสิใครห้ามที่มันสิยายมิ้วนี่แน่โอ๊ยแค่นี้ทำมาเป็นสำออยเฮ้ยฉันขอไปนอนก่อนประสาทเหมือนกันนะนี่ยายมิ้วไม่หลับอ่ะติดหัวจะตายอยู่แล้วยายมิ้วแกจะไปไหนอีกอย่างใส่เสื้อฉันด้วยคุณตาบอกว่าให้ใส่เสื้อเธอบอกว่าไม่ให้ใส่นี่แหละตกน้ำไปซะเหมือนไส้ อ้อทำอะไรกับเมลหนูคิดเต้นค่ะหนูคิดเต้นจริงๆนะคะไอเห็นสองตาลินนะตัวแซบ